วันนี้วันสงกรานต์13 เมษายน 2022ที่ชาวโลกตอนนี้เราอยู่กลางทะเลอ่าวไทยครับเราอยู่กลางทะเลอ่าวไทยบอกเร็วเราอยู่กลางทะเลอ่าวไทยครับ
ต่อ ต้องไป มาทำอะไร ตอนนี้เรากำลังว่ายน้ำอยู่ มาดูอะไรครับ มาดูหอยปลามาดูหอยมาดูพวกหอยมาดูปลา โชว์เลยครับ โชว์การดำน้ำสาธิตการดำน้ำเรามาถึงแล้วนะครับด่านพรมแดนสิงห์ขอน แต่ไอชอนยืนตรงชาติตรงนี้ถ่ายรูป สายด่านติดโควิดเข้ามาใช้เกียร์ครับ ตอนนี้เรากำลังมาสู่ประเทศไทยนะครับนี่ ก่อนแล้วนะครับเจอแล้วเจ้าหน้าที่ไปเลยเราสามารถเข้าออกด่านนี้ได้สบายๆเพราะว่าเราติดสินบนเจ้าหน้าที่ โอเคสิงห์ขอนพา